มาถึงคู่ที่ 8 คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้จากไทยไฟท์มอสโกรัสเซียครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก60กิโลกรัมครับ Fight number 8 Добрый вечер, Россия! Это Thai Fight Moscow! Уважаемые друзья, перед тем, как объявить финальный бой, я хочу вас попросить сразу не уходить. У нас будет пару несколько важных событий. Значит, будет разыграна путевка в Таиланд спортивная, и будет очень важное заявление лично от меня, Сергея Бадюка. А сейчас я приглашаю в этот ринг бойца из республики Дагестан. Встречайте! Каймран Набати!และคู่ชกของเขาจากประเทศไทยชั่งน้ำหนักได้60กิโลกรัมเช่นกันนะครับขอเสียงดังๆต้อนรับเจ้าทะเลลูกเจ้าพ่อลงต้มกรมสัมปสานมิตร И боец из Таиланда Джао Талай Лукджам Паромтом Кронсапа Самирเดินหน้าประกาศสัปดาห์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดเอาละครับเรามาติดตามคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเจ้าทะเลลูกเจ้าพ่อโรงต้มกรมสัมปสามิตรเจอกับไคเมลานดัมปตินักชกจากรัสเซียนะครับในพิกัดน้ำหนัก60กิโลกรัมครับคุณสมจิตครับ7คู่ผ่านไปครับนักมวยไทยเราได้รับการชูมือทั้ง7คนเลยนะครับมาดูคนสุดท้ายของเราว่าเจ้าทะเลจะผ่านเขาได้หรือเปล่านะครับวันนี้3ชั่วโมงเต็มๆครับอยู่กับเรากับไทยไฟท์รัสเซียนะครับวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆครับที่เวลาถ่ายทอดแบบจุใจจริงๆครับคนได้ชมมวยแบบโอ้โหเต็มอิ่มรอบดึกแต่ก็อิ่มนะครับอิ่มด้วยความสุขอิ่มด้วยรอยยิ้มอิ่มด้วยวัฒนธรรมของไทยที่นำไปเสนอที่รัสเซียครับครับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติครับไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าไทยไฟของเราเนี่ยเป็นสื่อกลางทางด้านของไคเมรานดัมปตินะครับนักชกวัย20 ปีเกิด23พฤศจิกายน2537นะครับ175เซนติเมตร60กิโลกรัมครับครับส่วนมุมดำครับนักชกชาวไทยครับเจ้าทะเลลูกเจ้าพ่อโรงต้มกรมสรรพสามิตครับฉายาของเขาคือขุนศอกสมิลานะครับอายุเพียง17 ปีเท่านั้นเองครับอยู่เป็นพี่น้องชาวนี่เลยจังหวัดใต้เลยทั้งสงขลาอยู่อำเภอพูดเพราะครับนะจ๊ะจะนะฮะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับอำเภอจะนะไม่นะจ๊ะนะครับชกมาทั้งหมด75ครั้งชนะ52ครั้งแพ้20ไม่มีเสมอครับมาดูครับนักชกวัย17 ปีของจังหวัดสงขลานะครับจะเป็นอย่างไรติดตามชมครับวางแข้งขวาครับไม่ถึงครับนี่คือว่าน้องใหม่ไทยไฟท์เลยทีเดียวนาปฏิวางแข้งขวาครับเกี่ยวดึงออกมาแล้ววางขวาคืนครับโอ้โหเตะหลุดครับเจอกับปั้นขวาครับแข้งซ้ายมาครับทางด้านของเจ้าทะเลสนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่สุดท้ายอย่าพึ่งปิดทีวีนี้ไปไหนครับอยู่กับเราครับอยู่กับไฟสนุกอย่างแน่นอนครับคู่นี้เดือดแน่ๆอย่านอนก่อนนะครับถ้าเกิดแฟนมวยนอนนี่เราหลับไปด้วยครับมาได้ของดีแล้วครับคู่นี้คู่สุดท้ายแล้วครับแข้งซ้ายครับเจ้าทะเลแทงเข่าซ้ายเจอเข่าขวาของดัมปติพยายามจะนี่แหละครับเขาตั้งแขนไม่ดีด้วยครับโอ้เป็นครับทางด้านของดัมปติตั้งแขนดีครับจังหวะฟันศอกขวาของเจ้าทะเลที่ฟันไม่ได้ครับแข้งขวาแข้งซ้ายเอาละครับ
อาวุธที่ถนัดอาวุธที่ถนัดก็ต้องเตะนะครับของไทยเรา ครับรู้จักหนีบหมัดรู้จักเด้งรู้จักกดแขนด้วยนะครับนี่ครับ นี่ว่าถอดแขนในมีกันแขนด้วย ธรรมดาที่ไหนครับแทงเข่าซ้ายครับเจ้าทะเลจับแล้วไม่ตีครับกรรมการบอกว่าเสียเวลาเปล่าครับแยกออกมาอุ้ยแต่ละเทฟาดหางครับศึกษามาแบบไหนเรียนมาแบบไหนใช้หมดนะครับด้านของนาปาติ อยากจะบอกครับว่าการเรียนมวยไทยนี่อินฟินิตี้ ครับ ไม่มีที่สิ้นสุด ก็เรียกว่าไปเรียนรู้ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะแม่ไม้มวยไทยศิลปะการออกอาวุธนี่มีอีกมากมายครับ อัปเปอร์คัตเจาะยางทีบซ้ายครับนาปาติเจ้าทะเลแข้งซ้ายครับเจอตัดล่างแทงเข่าขวาหน้าตาแกมีละไม้คล้ายคลึงกับมูฮัมหมัดอาลีเลยนะครับบอลมูฮัมหมัดอาลีเด็กๆนะครับ สำหรับเจ้าทะเลนะฮะ ครับ แม่แต่ส่วนของทางรัสเซียนี่ดูไปดูมาก็คล้ายๆกับบิ๊กจ๊ะของเรานะครับ ยังไม่นอนอย่างครับ ยังไม่นอนยังไม่นอน โอ้โห ครับก็ดูช่อง 3อยู่ อ๋อ ดูมวยอยู่เป็นคนชอบมวย ครับ ครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีภาคบอล ครับ คือมีแต่ปฏิเสธเอาพักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมาย กแรกคู่สุดท้ายนี่ก็เดือดแล้วครับเล่นอาวุธกันอย่างดุเดือดทั้งหมัดเท้าเข่าศอกนี่มีประเภทฝ่ายหาง เป็นมวยครับนาบาติเป็นมวยเลยครับนาบาตินี่เองอายุเพิ่ง20เองนะครับ แต่เรา17เองครับนะเราน้อยกว่าครับแต่หน้าเราไปกว่าเขาแล้วพอชกมวยมาเยอะ เอาแข้งซ้ายดูดิเดินครับเจ้าทะเลครับทีมงานบอกว่าต้องลุยแล้วครับโอ้ยโดนมองยันหลักเข้าไปหงายท้องหงายไส้เลยแม่นานๆจะเห็นนักมวยไทยโดนฝรั่งตีหงายท้องครับ บอลที่ไหนล่ะครับรัสเซียนี่แหละครับคุณสมจิต โอ้โหแล้วตียันหลัก ครับเอาตีเข่าขวาครับ ดูการกันแขนนะครับโอ้โหนี่มีเกี่ยวโอ้ยเกี่ยวเชือกด้วย ไม่ธรรมดาครับนาบาติโอ้โหมีเด้งตีครับ งานหนักแล้วครับสำหรับเจ้าทะเลวันนี้แม่ไปต่อยไปจะมองพี่เลี้ยงไปแม่ฉีดโอ้โหดูจังหวะสองเตะเป็นด้วย เขียนโอ้โหดูครับ แล้วก็มีศอกกลางอีกต่างหากครับ โอ้โหนี่ ต่อให้ไม่โดนก็ถือว่ามีความตั้งใจอะ แกกลับหน้ากลับหลังเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ทีบขวาครับเอาเจอศอกซ้ายของเจ้าทะเล โอ้คู่ขี้ครับมวยคู่นี้ก่อนเลยว่าน้องคนสุดท้ายอะครับของทีมงานไทยไฟท์ของเราครับ กดดันนะ กดดันครับ ครับเอ้าโดนอะไรอ่ะโอ้โห พยายามจะงัดศอกซ้ายครับเจ้าทะเลแข้งซ้ายปลายเท้าเจอหมัดข้างหลังแทงข้างหลังทะลุเทือนหัวใจนี่แม่งไม้ปัดเทือนนะ มันก็ออฟปองศักดิ์ กับปัดล่างแล้วตีบนครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ ขยันด้วยนะครับที่สำคัญ ครับแล้วเป็นมวยเปิดเกมด้วยครับนาบาติครับแม่สลับขาเตะเลยครับเจ้าทะเลถอยกูเลงไม่ได้นะครับอาวุธต้องออกครับแข้งซ้ายสวยครับโอ้แทงซ้ายได้ครับแข้งซ้ายดีครับ เดินแล้วครับเจ้าทะเลแข้งขวาครับรู้จักตั้งขาด้วยนะครับหมดยกที่2ครับยังเหลืออีก1ยกพักกันก่อนครับดูภาพช้าๆครับยก2ครับมวยคู่นี้สู้กันได้สนุกนะครับคู่ขี้สูสีครับคุณสมจิต ครับก็เราเองก็ยังออกอาวุธยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่จริงๆแล้วควรจะออกอาวุธให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ ครับ ส่วนคู่ต่อสู้นี่บอกเลยว่าหินครับตัวนี้นะครับสุดท้ายครับเดินทางมาถึงยกที่3ครับของมวยคู่สุดท้ายในวันนี้
เจ้าทะเลลูกเจ้าพ่อรวมต้มกรมสรรพสามิตครับ วันนี้จะเป็นคนที่ 8 ที่ได้รับชัยชนะหรือเปล่า ติดตามชมยกนี้ครับเตะซ้ายวุ้ยไปทีหนึงโอ้โหนี่ครับปัญหาของเจ้าทะเลก็คือเตะวุ้ยบ่อยครับไม่ดีครับโดนจังหวะของเขาอยู่เรื่อยคือเหมือนแกจะรนไปหน่อยครับต้องอาวุธให้ชัดเจนกว่านี้นะครับก็มีความพยายามเดินเข้าหาก็จะสู้ครับ กรรมการแยกออกมาครับวันนี้กรรมการก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับตัดล่างครับวางแข้งซ้ายครับทางด้านของเจ้าทะเลนาบาติเดินครับเจอแข้งขวาฟันศอกซ้ายครับนาบาติกรรมการหยุดแยกยูดชัดเจนครับภาษาไทยเสียงดังฟังชัดจะฟันศอกศอกซ้ายศอกขวานะครับโอ้ต่อยดีครับต้องชมเลยนะครับไทยมารันนาบาติที่ถ้าเกิดมาฝึกซ้อมต่อที่สมจิตยิมนี่ผมเชื่อว่าไม่เกิน3 ปีครับครับเก่งนะครับเก่งแน่นอนครับเท่านี้แหละครับโอ้ต้องเก่งสิครับแหมครับเดินต่อครับทีเจอแข้งขวาลูกนี้หลงเหลี่ยมไปหน่อยฮะโอ้โหเต็มรักเลยฮะเข้าหลวมไปนิดนึงครับนาบาติชมไม่ได้ครับเมื่อเด็กคนนี้แต่หัวจิตหัวใจนี่ต้องชื่นชมจริงๆครับนี่ดูการตั้งแขนตีเข่าเด้งเข่าด้วย1-2-3ครับโอ้โหพายุหมัดครับอย่าเผลอครับต่างชาตินี่หมัดเขาดีจำเผลอเด็ดขาดโอ้แล้วแกกระหายชัยชนะเหลือเกินครับเจอแข้งซ้ายครับกำปั้นมาครับในครับตีเข่าดูจากนี้ดึกไปนะครับทีนี้ชัดไปหรือเปล่าปล่อยลำตัวครับจะฟันศอกโอ้พอกันแล้วครับทุกปัดทุกเตะพอกันแล้วครับตอนนี้เจ้าทะเลถือว่าเป็นน้องเล็กสุดนะครับอายุเพียง17 ปีเท่านั้นขึ้นมาต่อยไทยไฟท์มือระดับโลกอย่างนี้ครับก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในไฟท์นี้กลับไปนะครับอย่าลืมนะครับสนามต่อไปนี้วันเสาร์ที่24 ตุลาคมนะครับเจอกันที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามครับหมดยกสุดท้ายครับเอาละครับทางรัสเซียรู้สึกมั่นอกมั่นใจครับแฟนมวยนี่เชียร์กันลั่นสนามเลยทีเดียวครับโอ้โหยังไม่มีใครถอยกลับบ้านเลยนะครับไม่มีใครที่กลับก่อนเลยครับสุดท้ายวัฒนธรรมของเราคือการไหว้ท่านผู้ชมนี่นะครับความรักของคนไทยครับโอ้ยแข้งซ้ายโอ้ยแข้งซ้ายПоаплодируем бойцу из Дагестана! ดูแล้วทางกองเชียร์ชาวรัสเซียเองก็ค่อนข้างจะนี่นะครับจังหวะสุดท้ายนะครับที่ทำได้ดีเหลือเกินนะครับหมัด1-2-3แล้วตามด้วยศอกขวาครับนาบาติโอ้โหดูกันหลายมุมเลยครับครับสวยๆครับเดี๋ยวครับคุณแมทธิวครับ And for the official result, ladies and gentlemen, and the winner is Dagestan. โอ้โหครับท่านผู้ชมครับรัสเซียเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับก็ถือว่าสมชัยชนะของเขานะครับใช่ครับต้องให้ครับไทยมาลานนาบาติครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะเจ้าทะเลลูกเจ้าพ่อรองต้นกรมสรรพสามิตไปสนุกทีเดียวครับเขาโชคดีครับมวยคู่นี้ต้องยอมรับว่าเขาโชคดีแล้วก็ออกอาวุธได้ค่อนข้างจะครบเครื่องครับครับเจ้าทะเลก็ต้องเอาประสบการณ์ตรงนี้นะครับไปปรับปรุงแล้วก็มาสู้กันใหม่ในไทยไฟท์ครั้งหน้าต่อไป